กี่ปีแล้วครับพี่จูนที่ทำหน้าที่เป็นเสียงของลูฟี่มา20 กว่าปีแล้วครับ20 กว่าปีไม่ต้องถามจริงๆว่าทุกวันนี้มันยังมีคนไม่เคยดูวันพีซอีกเหรอโอ้ยผมว่าไม่แน่ไงอย่างนั้นก็แม่พี่คนนึงละ อะไรวะพี่ในวันพีซทำไมมันถึงกลายเป็นการ์ตูนที่มันฮิตขนาดนี้ในมุมของพี่นะสิ่งที่ขายวันพีซจริงๆแล้วไม่ใช่ตัววันพีซนะมันคือตัวละครคาแรคเตอร์ทุกคาแรคเตอร์ที่อาจารย์โอดะแม่งเขียนขึ้นมาทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าประโยคนี้มันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นสโลแกนประจำตัวของลูฟี่ครับไปพร้อมๆกันนะครับฉันต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยฮิตสตอรี่ทุกความฮิตใดๆบนโลกล้วนมีเรื่องราวกี่ปีแล้วครับพี่จูนที่ทำหน้าที่เป็นเสียงของลูฟี่มา20 กว่าปีแล้วครับ20 กว่าปี20 กว่าปีก็คือตั้งแต่วันพีซเริ่มเลยป่ะครับใช่ครับคือเราจะพากหลังจากเขาประมาณถ้าจำไม่ผิดนะประมาณ2 ปีหนังเรื่องนี้อนิเมะเรื่องนี้เริ่มต้นที่ปี2542โอ้โห2542โอ้ยมันนานขนาดนั้นแล้วเหรอวะนานมากครับ20 กว่าปีแล้วใช่25 ปี26 ปีก็โดยประมาณแล้วก็คือตอนแรกมันมาเป็นการ์ตูนก่อนถูกไหมมันเป็นหนังสือเป็นมังงะเขาเรียกว่ามังงะมังงะโอเคนั่งอ่านกันไปอาจารย์โอดะแม่งก็จินตนาการไปเรื่อยเขียนม่ามเข้าไปไอ้ตัวนู้นมาหลุดมาตัวนี้ไปตัวนั้นตัวนี้พอจบเกาะนี้กูไปอีกเกาะนึงตั้งแต่แม่งเด็กออกเรืออะไรเยอะแยะไปหมดคือไม่หยุดไม่หย่อนอ่ะไม่แต่มันเริ่มปี42แล้วมันมากลายเป็นอนิเมะที่แบบว่ามีการใส่เสียงภาคจริงๆอ่ะนี่คือปี42ไงแต่ว่ามังงะมาก่อนหน้านั้นอ๋อเหรอมังงะมาก่อนหน้านั้นจริงมากจริงครับจริงมังงะมาก่อนหน้านั้นผมอ่ะยอมรับเลยว่า One Piece เนี่ยนะที่บ้านผมมีครบทุกเล่มเลยตอนนี้น่าจะเล่ม109มั้งผมเล่ม109แต่มันกลายเป็นรุ่นลูกแล้วที่อ่านลูกเราอ่านละผมอ่ะดีไหมมาเปิดเบาเดี๋ยวมันขาดใช่แล้วเก็บปกด้วยเอาปกไปทำเป็นเล่นไปเป็นเรื่องนะผมยอมรับว่าผมอ่านไม่ถึงณอัปเดตล่าสุดผมอ่านถึงเล่มประมาณสัก60ปลายแล้วมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งครับพี่จูนที่แบบแม่งนานมากเว้ยกว่าจะออกมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราโตขึ้นเรื่อยๆเราก็เริ่มไม่ได้ติดตามแต่เราก็อ่านถึงว่ามัน60กว่าพอมีลูกเริ่มมาอ่านย้อนหลังกับเราแล้วกลายเป็นว่าไม่ครบอีกลูกอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้12ครับเขาอ่านตอนประมาณสัก 7-8 ขวบโอ้โหเขาชอบมากแล้วเขาก็อ่านเองแล้วความลำบากของผมคือไอชุดเดิมที่เราเก็บไว้อ่ะมันหาไม่ครบผมซื้อรีพีทใหม่เลยเฮ้ย ทุ่มทุนสร้างจริงๆแต่ว่า เราก็จะได้สนุกไปพร้อมกับลูกมากๆข้อดีอย่างหนังล่าสุดที่มันเข้าโรงฟิล์มเรดก็ต้องพาเขาไปดูอะไรอย่างเงี้ยแต่คือทั้งหนังอนิเมะทุกอย่างเสียงพี่จูนคนเดียวใช่ครับถ้าเป็นซีรีส์ Netflix ไม่ใช่นะซีรีส์ Netflix ที่เป็นคนเป็นคนนั้นไม่ใช่ที่เมื่อไม่นานมานี้แล้วก็จะบอกว่าถ้าเกิดให้เราไปให้พี่ไปพากย์พี่ก็ไม่เอาโอ้โหคือไม่รู้จะวางเสียงมันยังไงอ่ะให้มันเป็นไอ้ตัวละครตัวเนี้ยให้เป็นคนแสดงคนเนี้ยเพราะว่าพอมันเป็นอนิเมะกับคนจริงมันคนละอย่างคือเราจะหยิบช่องเสียงร่องเสียงของไอ้ลูฟี่ในการ์ตูนเนี่ยไปใส่ในหนังไม่ได้นะมันไม่ได้นะมันไม่เข้ากันเลยอ่ะมันจะต้องบิดแบบไหนเคยมานั่งคิดอยู่เหมือนกันนั่งจะใช้ร่องเสียงไหนดีว่าไอ้เด็กนี่มันจะเป็นหล่อมันก็ไม่หล่อมันจะทะลึ่งตึงตังก็ไม่ถึงคือมันกึ่งมันก้ำกึ่งไปทางไหนก็ไม่ไปสักทางไอ้ตัวละครแบบนี้พากย์ยากเพราะฉะนั้นเนี่ยสมควรแล้วที่จะต้องใช้แบบนักพากย์รุ่นใหม่ๆที่เสียงเขาสดสดด้วยธรรมชาติเลยไม่ต้องมาบิดด้วยการปรุงแต่งเสียงด้วยตัวเองเนี่ยเขาใช้เสียงเขาได้เลยแล้วไปได้เลยซึ่งน้องที่ภาคตัวนี้ก็รู้จักอยู่ซึ่งก็ทำได้ดีแต่ว่าบางทีอาจจะเกรงไปหน่อยบอกก็เลยบางทีก็เลยมาตั้งด่าเฮ้ยมึงอ่ะจะเกรงทำเหี้ยอะไรล่ะก็มึงก็ได้ภาคตัวนี้แล้วไงก็เป็นธรรมชาติไปสิมีโอกาสแล้วอ่ะเฮ้ยนี่
เฟรมนี้มันเป็นเฟรมของคุณแล้วนะครับ ผู้กันอยู่ในมือคุณวาดไปเลย เต็มที่ไม่มีใครก็มานั่งสวิตชิ่งฟังอังกฤษคำไทยคำอังกฤษไอ้พวกนั้นบ้า ไอ้พวกโรคจิต บอกเลย คนที่ทำพวกนั้นอะโรคจิต การพากย์อนิเมะกับการพากย์ตัวละครที่เป็นคนจริงๆเนี่ย ครับ มันไม่เหมือนกันเนี่ยคำว่าไม่เหมือนเนี่ยมันทำไมถึงต้องไม่เหมือน คืออย่างนี้ คือการ์ตูนเนี่ยจะมีความด้อยในเรื่องของภาพ เพราะว่าเขาจะไม่สามารถวาดแววตา และสีหน้าให้มันแสดงออกชัดเจนได้ ครับ เพราะฉะนั้นบางอย่างที่เป็นอนิเมะเนี่ยหรือแอนิเมชันเนี่ย ครับ เราจะเป็นที่จะต้องรังสรรค์เสียง หรือว่าโปรเจกต์เสียงให้มีความเหนือจริง โอเวอร์แอค แฟนตาซีไป โอเวอร์แอคกว่า เพราะมันจะได้สื่อสารเรื่องอารมณ์ได้ชัดเจนขึ้น ครับ แต่ในขณะที่ถ้าเกิดเป็นหนัง คนจริง คือเราจะเรียนอย่างพี่โต้เนี่ยแกสอนเลยบอกว่ามองต้องมองให้ลึกถึงแววตาของมันเลยว่าเขากำลังจะสื่ออะไรกับคนดู เขาต้องการที่จะส่งสารอะไรให้กับคนดู หรือว่าเนื้อเรื่องเนี้ยมันไปถึงตรงไหน แกบอกตรงนั้นเลย บางครั้งเนี่ยน้ำเสียงเนี่ยต่างประเทศกับไทยเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน แต่เนื้อเสียงมันจะใกล้เคียง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องสื่อสารด้วยอารมณ์อย่างเช่นคำแค่2 พยางค์เนี่ยมันสามารถที่จะบอกได้เลยว่าตอนเนี้ยไอ้คนคนเนี้ยมันรู้สึกยังไงอยู่ คือมึงจะพากย์แบบตามละครตามตัวละครก็ไม่ได้ผิดหรอกแล้วแต่ ก็ มึง ไม่ได้ผิดกันแล้วแต่มึง แต่ถ้าอีกคนนึงเขาจับคาแรคเตอร์บางอย่างได้มึงก็สวยไป เขาโปรเจกต์อะไรได้มากกว่ามึงฮะ ก็เกมนะเว้ยพี่จูนพากย์มาถ้าเอาแบบทั้งหมดพี่จูนพากย์มากี่ปีแล้วพี่ปี39 ก็29 ปีเกือบ29 ปีเกือบ30 ปีแล้วครับเกือบ30 ปีแล้วตัวละครแรกที่พี่จูนพากย์คือตัวอะไรโอ้โหจำไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามันเป็นตัวประกอบไงตั้งแต่ตอนแรกเป็นตัวประกอบเราต้องเป็นตัวประกอบก่อนเอางี้ก็ได้ตัวเอกตัวแรกที่พี่จูนได้พากย์คือตัวอะไรจำได้ไหมฮะตัวเอกตัวแรกที่แบบรู้สึกโอเคกับมันแล้วกันเนาะครับเป็นสารคดีครับ Lonely Planet เอียนไรท์ยังไม่ใช่อนิเมะไม่ใช่เป็นหนังคนเป็นคนก่อนเป็นอะไรมาก่อนการ์ตูนนี่มาทีหลังแต่ชอบมันแต่ได้ทำทีหลังแล้วหันเหมาสายอนิเมะได้ไงจริงๆไม่ได้หันเหมันทำงานควบคู่กันไปเรื่อยๆตอนที่พี่อยู่ IBC มันก็มีทุกอย่างให้ภาคแหละมีทั้งการ์ตูนสารคดีหนังจีนหนังฝรั่งแสดงว่าตัวกรูของเมื่อก่อนเนี่ยทั้งในมินเนี่ยนและในเรื่องที่เป็นของกรูโดยเฉพาะเนี่ยก็คือจะเป็นเสียงพี่จูนใช่ครับฮะก้าวแรกสู่สังเวียนพี่จูนจะพากย์เป็นมิยาตะมิยาตะแล้วยังมีเยอะนะตอนนั้นคือภาคที่ช่อง9นะครับในภาคที่ช่อง9แล้ววันพีซครับมาภาคได้ยังไงพี่จูนตอนนั้นคืออย่างนี้คือพี่จะมีเขาเรียกว่างานนอกหลังจากที่เราทำที่ช่อง3แล้วหรือว่าทำที่ UBC แล้วแต่ตอนนั้นรู้สึกว่าจะมาอยู่ช่อง3แล้วครับก็จะมีงานวันเสาร์พี่จะทำงานวันเสาร์นี่จะพากย์การ์ตูนอย่างเดียวโดยมีลิขสิทธิ์ของไม่ว่าจะเป็น Dex หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็มีหลายบริษัทที่มาซื้อหนังเข้ามาแล้วก็เอามาให้พากย์มีอยู่วันหนึ่งโดยธรรมชาติเนี่ยตอนเช้าปุ๊บเราจะเริ่มงานประมาณ 9 โมงพี่จะไปถึงก่อนตลอดแหละเพราะว่าจะต้องไปนั่งขีดตัวต้องไปนั่งขีดบทบ้างบทเพื่อที่จะเหมือนกับเราได้ผ่านตาสักรอบหนึ่งวันหนึ่งแม่งก็เจอบทตั้งนี้ปุ๊บอะไรวะวันพีซไอ้เหี้ยหนังเหี้ยอะไรว่าวันพีซตอนนั้นยังไม่รู้จักไม่เคยอ่านการ์ตูนด้วยแต่จริงๆมันมีมาได้หลายปีแล้วไอ้การ์ตูนเรื่องเนี้ยครับการ์ตูนเหี้ยอะไรว่าวันพีซเราก็ไปคิดถึงลามกจกเปรตแล้วไอ้เหี้ยมันไอ้ใส่บิกินี่ไอ้นี่กูพากย์การ์ตูนโป๊ะวะอะไรเงี้ยปึ๊บเราก็ดูปั๊บแล้วก็ขีดบทปั๊บเขาก็วงมาให้เราตัวเดียวคือการวงตัวละครที่อยู่ตรงหัวบทเนี่ยถ้าวงหลายๆตัวเนี่ยโอ๊ยสบายอย่าตัวประกอบนู่นนี่จ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กก็จบละพอมันวงอันเดียวเนี่ยเชี่ยแล้วอันนี้แม่งตัวหลักแน่ๆเลย
แล้ววงอันเดียวจริง ก็คือลูฟี่ ๆลูฟี่ก็ขีดไอ้เหี้ยทำไมมันไม่หยุดพูดสักทีวะมันไม่หยุดพูดสักทีวะไอ้นั่นทำไมมันไปทั้งตอน20 กว่านาทีไอ้เหี้ยพูดเกือบทุกบรรทัดแล้วก็แวดอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นยังไม่รู้ว่ามันจะแวดไม่แวดเพราะมันยังไม่ได้เข้าหนังพอเข้าหนังปั๊บซาวในหูเนี่ยมันหลอกเลยนี่มันผู้หญิงนี่หว่ามันผู้หญิงภาคมานี่หว่าแล้วก็บอกพี่ที่เขานั่งพี่หยุดแป๊บนึงแล้วก็หันหาหัวหน้าทีมเลยพี่เปียกพี่เปียกบอกพี่เปียกนี่เขาพากย์เซเลอร์มูนด้วยนะเจ้าของเสียงเซเลอร์มูนนะจริงมากจะโกหกเพื่อไม่แบบไม่เคยรู้เลยพี่ก็หันเลยปุ๊บพี่เปียกครับนี่มันผู้หญิงนะพี่ในห้องไม่มีแต่ความเงียบภาคพร้อมกัน 7-8 คน 9 คนปุ๊บเงียบกิ๊บแกก็หันมาแววตาแกก็มีรังสีอำมหิตเล็กๆแล้วก็บอกว่าแกพาไปเถอะฉันรู้แกทำได้ พูดแค่นี้จริงๆแกพาไปเถอะฉันรู้แกทำได้ทุกอย่างก็ไอ้การที่เดินไปแล้วหันไปพูดเนี่ยไม่เกิดประโยชน์ส้นตีนอะไรเลย มันโชคดีที่ว่ามันมีร่องเสียงตัวเนี้ยมันมีตัวหนึ่งที่เคยพากย์มาก่อนก็คือคุริลินในดราก้อนบอลเราก็เลยใช้ร่องเสียงนั้นเอาร่องเสียงนั้นมาก่อนปุ๊บแล้วบิดมันนิดนึงให้มันแบบมีความขี้เล่นหน่อยนึงเพราะว่าเริ่มต้นแรกๆเนี่ยมันเด็กมันดูเด็กมากอ่ะไอ้ลูฟี่มันดูเด็กมากมันดูแบบอินโนเซนต์ไร้เดียงสาแต่พี่จูนไม่เคยดูไม่เคยอ่านมังงะมาก่อนไม่เคยครับใช่ไหมอ่านแค่บทที่เห็นกับภาพที่ดูในทีวีใช่ตีความคาแรคเตอร์ได้เลยเหรอครับหมายถึงว่าเพราะว่าคือผมเข้าใจอย่างนี้นะอันนี้ผมอาจจะขออนุญาตเพราะว่าอย่างสมมุติถ้าเป็นหนังครับเราจะเห็นตั้งแต่ต้นจนจบแล้วเราอาจจะรู้ว่าโดยอารมณ์ตัวละครการเดินทางแบ็คกราวด์มันจะไปแบบนี้วันพีซเนี่ยทุกวันนี้แม่งยังไม่จบเลยใช่แล้วณวันนั้นน่ะพี่จูนตีความคาแรคเตอร์มันด้วยอะไรฮะด้วยความเป็นมันณตรงนั้นเลยเอาที่หน้างานเลยเพราะว่าตัวละครตัวนี้จะมีเขาเรียกว่าพัฒนาการไปเรื่อยๆถ้าติดตามจะรู้เลยว่ามันจะมีพัฒนาการไปเรื่อยๆเขาจะไม่นิ่งเหมือนตอนแรกครับเขาจะไม่ขี้เล่นเหมือนตอนแรกแล้วแต่โอเคเรื่องทะลึ่งตึงตังนิดๆหน่อยๆเนี่ยความน่าเดียงสาเขายังมีอยู่แต่มันจะลดน้อยลงไปเรื่อยๆความเข้มของตัวละครความเติบโตของมันจะมากขึ้นสวนขึ้นไปอย่างนี้ครับสิ่งที่พี่ชอบอย่างหนึ่งสำหรับการที่บางครั้งไม่ดูก่อนแล้วไปพร้อมกับหนังมันสนุกกว่าเราได้เติบโตไปพร้อมกับเขาเลยมันจะสดกว่าดีกว่าไปนั่งดูต้องทำการบ้านนะมานั่งดูบางอย่างไม่ต้องทำก็ได้ถ้าถึงเวลาซึ่งหมายถึงว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องคีปเสียงนั้นไว้ตลอดเวลาแปลว่ามันจะโตไปกับตัวละครแต่เพียงว่ามันจะมีแกนเสียงหลักของมันใช่ครับพี่ลองไปเปิดดูได้ว่ามันจะมีความต่างตั้งแต่ตอนแรกๆมาถึงตรงเนี้ยมันจะไม่แหวะแวดมันจะไม่แบบถึงขนาดว่าโอ้โหไอ้นี่เหมือนไม่มีสมองเลยอะไรเงี้ยมันไม่ถึงขนาดนั้นแล้วตอนนี้มันจะเริ่มคิดอ่านเป็นความผู้นำจะเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆไอ้ลูฟี่เนี่ยแต่สิ่งที่มันไม่เคยหายไปเลยก็คือความรักเพื่อนพ้องของมันแล้วก็กินเนื้ออยู่ตลอดเวลาชีวิตลองหาเนื้อที่เขาจะคีปเอาไว้ไม่หายไปแน่นอนครับและรักษาคำมั่นสัญญาอะไรใครไว้ต้องทำขนาดสัญญากับปลาวาฬแม่งสัญญาเลยไอ้เนี่ยตอนแรกๆที่ได้เห็นบทหรือตอนแรกๆที่พี่จูนได้พากย์ One Piece อะครับสำหรับตัวอนิเมะเรื่องเนี้ยในความรู้สึกส่วนตัวสนุกไหมครับและมันสนุกตรงไหนสนุกยังไงคือโดยส่วนตัวแล้วใช้คำว่ามันเป็นการ์ตูนที่น่าติดตามน่าค้นหามากกว่าว่ามันจะนำพาเราไปถึงไหนแค่เริ่มต้นมาเนี่ยไอเราก็พอจะรู้ละไอเนี่ยเพราะว่าพี่คือต้องบอกก่อนว่าพี่มาภาคตอนที่51ก่อนครับยังไม่ได้ภาคเริ่มต้นที่1นะ51ถึง100นิดๆแล้วก็วนกลับไปภาค1ใหม่
หมายถึงภาคตรงกลางก่อนนะใช่อ่าคือเข้ามา2ซีซั่นแล้ว ครับ เข้ามา2 ปีได้แล้ว ครับ มาภาคตรงนี้ปุ๊บไอเราก็ไม่รู้มาถึงตรงครึ่งกลางกึ่งกลางอ่ะแบบมึงก็เริ่มชกต่อยเป็นละนู่นนี่นั่นละมีพลังหมัดยางยืดแล้วยืดทีนี่เสียงกูแทบจะไปพร้อมกับ ชีวิตกูเลย เพราะเสียงเราต้องทำเสียงยืดด้วยใช่ไหม โอ้โห มัดยางยืด แต่ไม่ต้องห่วงตอนนี้คุณป้าที่เขาพากนี่เขาเริ่มอ่อนแรงลงแล้ว เขาเริ่มอ่อนแรงลงแล้วบางทีแบบเงียบต้องช่วยใส่ให้เขาบางทีแบบวาดมานะญี่ปุ่นช่วยแวบมาปากเงียบก็ใส่ไปเลยใส่ให้เต็มช่วยคุณป้าเขาหน่อยแต่ก็น่าสงสารแกแหละแกใช้พลังเยอะ แกใช้พลังเยอะมากแต่มันด้วยความเยอะของญี่ปุ่นเนี่ยเขาใส่เต็มเพราะว่าอะไรเพราะว่าสัปดาห์นึงก็พากแค่ตอนเดียวเขาจะอัปเดตกันแบบสดใช่ไหมมันจะใช้เวลาสัปดาห์ละครั้งแล้วค่าตอบแทนก็สูงกว่าเรามันก็ฟ้ากับเหวนะในมุมพี่จูนเนี่ยผมอยากอันนี้ถามเราคุยกันมุมส่วนตัวนะทำไมมันฮิตขนาดนั้นวะพี่ One Piece ทำไมมันถึงกลายเป็นการ์ตูนที่มันขึ้นอันดับ success ได้ขนาดนั้นเอางี้บอกคนดูถ้าเกิดใครเคยดูก็ว่ากันไปไม่เคยดูหรือไม่เคยรู้ก็จะบอกว่าหนึ่งคือเอายอดขายมังงะก็ต้องถามจริงๆว่าทุกวันนี้มันยังมีคนไม่เคยดูวันพีซอีกเหรอโอ้ยผมว่าไม่แน่ไงอย่างนั้นก็แม่พี่คนนึงละ พ่อพี่ด้วยแต่มันมาจนถึงตั้งแต่เนี่ยเอางี้ก็ตั้งแต่ผมเรียนมัธยมครับจนมาถึงทุกวันนี้เราก็อ่านมันมาตลอดแต่คือ One Piece เนี่ยไอความพีคของมันเนี่ยมันคือมังงะที่ยอดขายเยอะที่สุดในโลกถึงขั้นลงกินเนสบุ๊กอนิเมะจำนวนตอนเยอะที่สุดมากที่สุดเรื่องหนึ่งแล้วก็ตัวการ์ตูนเนี่ยเป็นแฟรนไชส์ที่มีรายได้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นประวัติศาสตร์มาอันเนี้ยผมเลยอยากถามพี่จูนในฐานะที่เป็นลูฟี่มา20 กว่าปีอะไรวะพี่ใน One Piece ทำไมมันถึงกลายเป็นการ์ตูนที่มันฮิตขนาดนี้ในมุมของพี่นะคาแรคเตอร์ตัวละครหลากหลายและชัดเจนในแต่ละตัวละครเขาวางคาแรคเตอร์ได้คือมันเด่นไปคนละทิศคนละทางแต่เขาจับมันมารวมกันมันกลายเป็นเหมือนคณะตลกคณะหนึ่งซึ่งแม่งเล่นไปด้วยกันตลอดตบมุกโป๊ะบะไม่ว่าจะไปตรงไหนตัวละครอื่นๆที่จะเป็นตัวร้ายมันก็จะมีความหลากหลายของมันอีกครับสิ่งที่ขาย One Piece จริงๆแล้วไม่ใช่ตัว One Piece นะมันคือตัวละครคาแรคเตอร์ทุกคาแรคเตอร์ที่อาจารย์โอดะแม่งเขียนขึ้นมา One Piece แม่งจนทุกวันนี้คนยังไม่เห็นเลยว่ามันคืออะไรใช่ One Piece คืออะไรวะทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้มันอาจจะเป็นบิกินี่ชุดหนึ่งอย่างที่พี่ว่าตอนแรกก็ได้ตบมาตรงนั้นได้เจ๊งเลยนะอาจารย์โอดะบินไปแหมขอกอดแต่มันกำลังขายตัวละครใช่ครับขายตัวละครแน่นอนทำไมถึงพี่ถึงพูดอย่างนั้นก็คือว่าถ้าขายตัวละครไม่ได้เนี่ยฟิกเกอร์ไม่บานเบื่อขนาดเนี้ยแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรแม่งก็ขายได้หมดแล้วคนชอบไม่เหมือนกันด้วยนะใช่บางคนก็ชอบโซโลบางคนก็ชอบคิลเลอร์บางคนชอบซันจิบางคนก็ไปชอบตัวร้ายเลยไคโดไปครับใช่ไหมมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมันจะขายพระเอกกันอย่างเดียวไม่ขายผู้ร้ายด้วยความเท่ของผู้ร้ายก็จะมีความเท่ในอีกเลเวลนึงไอ้ตัวร้ายที่พี่ชอบสุดเนี่ยนะพี่ชอบสโมเกอร์แม่งเท่ยิ่งเองโคตรเท่มันเท่มากไอ้สโมเกอร์เท่อันนี้เท่จริงแล้วถ้าเกิดสมมติฝั่งตัวหลักล่ะตัวเอกล่ะพี่จูนชอบตัวไหนก็เป็นอื่นไปไม่ได้นอกจากตัวเองจะไปชอบคนอื่นผมนึกว่าแบบว่าไม่จะหักมุกมาเฮ้ยกูภาคลูฟี่แต่กูชอบซันจิไว้ไม่ชอบเฉยๆคือมันทื่อหล่อทื่อเจ้าชู้ครับแค่นั้นว้ายมันจะกุ๊กกิ๊กไอ้นี่กูสนุกกว่าไม่ตรงนี้มันตัวนี้ไม่ค่อยสนุกอ่ะไปติดหล่อในมุมของคนภาคพี่จุนมองความต่างที่ลงตัวของแก๊งนี้ยังไงมันทำไมถึงแบบลงตัวขนาดนี้ทำไมคนดูถึงได้ชอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคือพี่ว่าอาจารย์โอดะเขาไม่ให้ตัวละครทุกตัวเนี่ยแม่งสมบูรณ์แบบมันจะมีข้อด้อยที่อีกตัวหนึ่งมาเติม
อันนี้ด้อยนิดอันนี้เติมช่วยอันนี้อย่างไอโซโลนี่ชอบหลงเลยเดินไปไหนก็ไม่รู้ทิศรู้ทางก็ต้องมีนามิคอยดึงมีไอซันจิคอยว่าส่วนไอตัวพี่เนี่ยมันซ้ายขวาหน้าหลังอะไรของมันก็ไปของมันอยู่แล้วเลอะเทอะคือความไม่สมบูรณ์แบบใช่เขาขายความไม่สมบูรณ์แบบนะมุมนี้ดีมุมนี้ไม่ค่อยได้คิดเหมือนกับตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมีทั้งจุดเด่นใช่แล้วก็มีจุดด้อยในตัวเองแต่จุดเด่นของตัวละครในทีมงานเนี่ยก็จะมาช่วยเติมเต็มจุดด้อยของตัวช่วยกันเติมเต็มแล้วลูฟี่ล่ะครับครับชอบอะไรบ้างในตัวลูฟี่ครับสำหรับพี่จูนที่ชอบที่สุดคืออย่าบอกว่าเสียงภาคนะไม่ใช่พี่เล่ห์เราเบื่อเสียงตัวเองคือชอบความรักพวกพ้องของเขานี่คือชอบที่สุดละคือเขารักจริงๆอ่ะคือเขารักโดยไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีข้อแม้ครับแล้วไม่ต้องการอะไรตอบแทนด้วยอยู่ดีๆก็ดึงมาไปขึ้นเรือกันไปกับเราดิอะไรเงี้ยเขาชอบซื่อเขาถูกใจปุ๊บเขาก็ชวนเลยเขารู้แล้วว่าตัวเนี้ยไปด้วยกันดีกว่าอยู่ไปแม่งก็หัวเดียวกระเทียมรีบไม่มีใครเขารักมึงหรอกไปกับกูเหอะอะไรเงี้ยครับไปอยู่กับเรากันดีกว่ามันจะสนุกกว่านะอะไรเงี้ยไปด้วยกันก็จริงเขาจะมีมุมมองอะไรของเขาแบบเนี้ยนึกไปชวนทำไมไอ้กระดูกบลูกเนี่ยชวนมันทำไมจริงจริงแต่จริงแล้วไอ้บลูนี่เขาเล่นดนตรีร้องเพลงเก่งใช่เห็นไหมเป็นความบันเทิงอย่างนึงซันจิก็ทำอาหารดีครับโซโลแม่งก็แบบเก่ง3 ดาบนู่นนี่นั่นคอยช่วยเป็นทัพหน้าก่อนได้ก่อนจะไม่ถึงตัวมันสักตัวนะเนี่ยส่วนชอปเปอร์ก็เป็นหมอครับนามิก็ต้นหนเห็นไหมทุกคนแม่งแบบมีหน้าที่มีความเด่นแล้วลูฟี่ทำอะไรวะลูฟี่ไม่ทำหาอะไรเลยนำอย่างเดียวไปเลยทีบุทะลุดุดันไปออกเรือไปลุยคือเป็นตัวนำตัวดึงให้ชี้ทิศทางว่าเราจะไปลุยกันตรงนี้นะอันนี้คือหน้าที่หลักแต่ทุกคนนั้นเชื่อทุกคนเชื่อว่าไอ้เนี่ยมึงไม่พากูไปอีเหล็กเขะขะแน่แต่ก็เห็นเละๆเทะๆกันมาหลายรอบแล้วนะ เกือบตายกันมาเยอะแล้วนะก็ดีที่ยังไม่ตายแสดงว่าเสน่ห์อย่างหนึ่งของตัวละครในวันพีซก็คือนี่แหละอย่างที่พี่จูนบอกก็คือความไม่สมบูรณ์แบบใช่ของตัวละครใช่คือความไม่สมบูรณ์แบบแล้วอย่างเนื้อเรื่องล่ะครับมันแตกต่างหรือมันสนุกแตกต่างจากเรื่องอื่นๆที่พี่จูนเคยพากมาไหมครับสำหรับวันพีซก็ลองคิดดูว่ามันมีการ์ตูนเรื่องไหนที่พาเราออกทะเลได้มากขนาดนี้ล่ะเขาเรียกว่ามันดึงจิตดึงใจเราดึงสมาธิดึงอะไรหลายๆอย่างที่เราคิดว่ามันควรจะเป็นให้ออกนอกทิศทางไปล่ะการ์ตูนเรื่องนี้มันพาเราออกนอกทิศนอกทางนอกความเป็นจริงทุกอย่างแม่งเป็นไปได้หมดทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดอะไรที่รู้สึกว่ามันไม่น่าดิว่ามันเป็นไปได้ยังไงวะมันก็เป็นไปได้คือมันเป็นการ์ตูนแห่งความทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้แม่งเป็นไปได้ทุกอย่างอยู่ดีๆลองคิดดูลูฟี่จะมาถึงเกียร์5ไอ้เทพบ้าบอนิกะอยู่ดีๆก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็หัวเราะเหมือนคนบ้าแล้วก็เก่งขึ้นมาโดยที่แบบอะไรก็สู้ไม่ได้อย่างเงี้ยครับอะไรแบบเนี้ยคุณมายังไงวะเห็นไหมเรายังคิดไม่ออกเลยมันมายังไงมันเป็นมายังไงโอเคเราพอเข้าใจได้ว่าไอ้ผลตัวเนี้ยเดี๋ยวมันจะต้องตื่นขึ้นแต่เราไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าไอ้พลังของแม่งมันจะออกมาแบบไหนวะอาจารย์โอดาแม่งก็ออกแบบออกมาว่าไอ้พลังไอ้ผลนี้มันจะเป็นแบบนี้เว้ยซึ่งแบบอันเนี้ยเป็นต้องสารภาพเลยว่าต้องไปหาดูก่อนแล้วลองมาโปรเจกต์ว่าเราจะออกแบบอะไรให้มันเติมเต็มมากกว่าการหัวเราะครับเราจะใส่คำเราจะใส่วอร์ดดิ้งอะไรลงไปดีให้มันมากกว่าการหัวเราะเพราะป้าเขาหัวเราะมาอย่างเดียวซึ่งถ้าเป็นคนไทยคนที่ชอบแบบต้นฉบับเลยให้มันเหมือนเป๊ะๆก็อาจจะโอเคแต่พี่มานั่งคิดดูแล้วคือถ้ามันทำให้มันเป็นอาหารญี่ปุ่นสัญชาติไทยมันก็น่าจะอร่อยกว่าน่าจะดีกว่าเติมอะไรเข้าไปหน่อยถูกปากกว่าถูกปากอาจจะหั่นพริกขี้หนูซอยลงไปหน่อย
จริงๆอ่ะมันก็ไปวนเวียนมันถ้าดูกันจริงๆนะมันไม่มีอะไรมากนะถ้าเราดูจริงๆมันจะซ้ำๆซ้ำๆเพียงแต่เปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนเหตุการณ์เท่านั้นเองทุกอย่างจะเกิดซ้ำๆกันหมดครับ แต่เหมือนกับเราลืมอะว่ามันเคยเกิดขึ้นมาแล้วบางครั้งก็อาจจะเดากันไปสิ่งที่ยากที่สุดในการพากย์ลูฟี่สำหรับพี่คืออะไรครับหรือเดี๋ยวนี้มันไม่ยากแล้วเพราะมันทำมาอยู่มันยังมีความยากของมันอยู่เสมอมันมีความท้าทายของมันอยู่เสมอสิ่งที่ยากที่สุดพี่ว่าน่าจะเป็นเรื่องของการตะโกนออกเสียงยาวๆไดมิกยาวๆอย่างเงี้ยเช่นร้องยากอย่างเงี้ยแบบคือมัดยางยืดแล้วมันยืดนานยืดจัดอ่ะยืดเกินอ่ะอันนี้เป็นความเหนื่อยทางกายภาพแต่ว่าถ้าเกิดในเรื่องของการตีโจทย์หรืออะไรพวกเนี้ยความยากของการพากย์ลูฟี่มันก็คือเราต้องตามตัวละครให้ทันหมายถึงการเติบโตเหรอครับหรือเป็นเหตุการณ์ทั้งสองอย่างเลยครับเราต้องตีความเลยว่าตอนเนี้ยมันโตขึ้นอีกแล้วนะครับหรือบางทีเฮ้ยมันเริ่มจะมางอแงอีกแล้วนะมันเขาจะมีขึ้นลงเหมือนกันครับแต่ว่าในการขึ้นลงเนี้ยเขาขึ้นเท่านี้ลงแค่นี้ขึ้นลงจะน้อยกว่าแต่มันจะอยู่ในเลนส์ที่เขาเติบโตเพราะฉะนั้นในการงอแงมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเขาจะงอแงเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆเป็นเหมือนกับคนโตที่งอแงโตขึ้นแล้วก็งอแงน้อยลงครับแต่รูปแบบของการงอแงแม่งเปลี่ยนงอแงด้วยวิธีต่างๆด้วยวิธีต่างๆก็สรรหาเหลือเกินก็จะต้องแบบต้องคุยต้องจับมืออาจารย์ระดับมาคุยไม่ออกแบบอะไรขนาดนี้วะอะไรเงี้ยเพลง One Piece ครับฟังไหมครับต้องฟังอยู่แล้วสิดูอนิเมะก็ฟังก็มันก็จะมีเพลงที่มันเด่นก็คือ OP มันอ่ะก็นั่นแหละอันเดียวแต่เอาจริงๆผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันหลังจากที่ไปทำข้อมูลมาเพิ่งได้รู้ว่าเพลง One Piece เยอะมากนะใช่ครับใช่มันมีเยอะมากในคือเหมือนแต่ละซีนแต่ละด่านแต่ละเวิลด์มันก็จะมีเพลงของมันถ้าเกิดเป็นธีมหลักๆเลยทุกคนมันก็จะได้ยินอยู่แล้วไอ้เพลงเนี้ยมาเลยตึงเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเขาจะใช้อยู่ตลอดแต่พอมันไปของเวิลด์มันก็จะมีเพลงในแต่ละตอนของมันอีกใช่ใช่ไหมฮะใช่ครับถ้าโลกของ One Piece ในมุมของผมคือหมายถึงว่าอันนี้ส่วนตัวเนอะผมเข้าใจว่า One Piece เนี่ยนอกจากมันจะเป็นมีตัวละครที่พี่จูนเล่าให้ฟังว่ามันสนุกมากมันมีความไม่สมบูรณ์แบบโน่นนี่นั่นมันมีโลกของมันอะไรอย่างเงี้ยOne Piece มาเปรียบเทียบกับโลกเราได้ไหมเปรียบเทียบกับบ้านเราได้ไหมมันกำลังสอนอะไรเราอยู่บ้างเวลาสมมติพี่ไปกับตัวละคร One Piece อะไรอย่างเงี้ยเราได้อะไรหรือมุมคิดอะไรจาก One Piece บ้างไหมครับคือสิ่งที่ One Piece พยายามบอกอยู่เสมอไม่ว่าจะไปเกาะใดก็แล้วแต่ไม่ว่าจะไปทางไหนก็แล้วแต่สู้กับใครก็แล้วแต่เขาจะแฝงไปเรื่องความเท่าเทียมเสมอมันจะมีเรื่องของชนชั้นอยู่ในแทรกอยู่ในการ์ตูนเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาครับแล้วก็พยายามที่จะดันโดยใช้ตัวละครพวกลูฟี่เนี่ยเป็นบุคคลที่ต่ำกว่าที่ต้องการความเท่าเทียมลองคิดดูดีๆพี่ก็ไม่อยากจะพูดเยอะมันมีจุดนี้อยู่แต่ก็มันก็ไม่ใช่ถึงขนาดว่ามาเทียบเคียงกับบ้านเราได้ขนาดนั้นเราไม่ถึงขนาดนั้นเราไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่อาจจะสมมติว่าถ้าเกิดเรามองว่ามันคือการ์ตูนแล้วกันแล้วเรากำลังจะบอกว่านิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า One Piece กำลังสอนอะไรเรามิตรภาพคำเดียวสั้นๆเลยมิตรภาพความซื่อสัตย์ความรัก3 อันถ้าเกิดสมมติผมจะขอผมใช้คำว่าเป็นทริคแล้วกันครับภาคหนังผมเคยมีโอกาสได้คุยกับพี่โตไปแล้วแต่สมมติการภาคการ์ตูนเนี่ยภาคอนิเมะเนี่ยซึ่งมันเป็นศาสตร์ที่มันมีรายละเอียดแยกออกไปเหมือนที่พี่จูนเล่าให้ฟังตอนต้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนอยากจะภาคสิ่งเหล่านี้หัวใจมันที่มึงต้องมีแน่ๆคือความรักในการ์ตูนเลย
ความรักในลายเส้น ความรักในความรักในสีสันของมัน การดีไซน์ของมัน เนื้อเรื่องของมัน เหมือนกับเมื่อก่อนนะครับ คือการ์ตูนเนี่ยมันก็ไม่ได้สวยงามเหมือนเดี๋ยวนี้นะครับลองเทียบเคียงกับหน้ากากเสือสิเส้นนี่แข็งโป๊กเลยนะแต่ถามนิดนึงว่าดูแล้วสนุกไหมล่ะสมัยก่อนมันโคตรสนุกพอมาถึงตรงนี้เทคโนโลยีแม่งโอ้โหพัฒนาภาพนี่แม่งเนียนกริบเลยแต่บางอย่างมันหายไปคือเสน่ห์ของความไม่พอดีพี่เข้าใจนะบางทีไอ้การย้อนกลับมาเมื่อกี้ไอ้การคอมเพลนงานจริงๆอาจารย์โนดาอาจอยากจะให้มันดูไม่สมบูรณ์แบบก็ได้เพราะเขาใช้สิ่งนี้เป็นตัวเดินใช่เขาอาจจะให้มันแบบให้มันดูเผาๆหน่อยวะให้มันดูไวๆหน่อยเว้ยครับอะไรประมาณนี้แหละแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าอยากจะพากย์การ์ตูนนะครับคุณต้องอ่านหนังสือให้แตกฉานเลยแล้วก็ต้องตีโจทย์อย่างมหาการเลยเอาง่ายๆยังไม่ต้องเห็นยังไม่ต้องเห็นตัวละครยังไม่ต้องเข้าหนังคุณอ่านปุ๊บประโยคนี้เขาจะสื่ออะไรตัวกิมมิคของประโยคนี้คืออะไรคำไหนพยางค์ไหนต้องเน้นคือต้องไปถึงตรงนั้นได้เลยก็อยากจะฝากเด็กๆว่าคือถ้าอยากเป็นคุณอ่านหนังสือเยอะนะการขีดบทคุณต้องมีอย่าคิดว่าไอการขีดแค่เขาจะมีอย่างนี้ครับคือชื่อตัวละครเสร็จแล้วก็เป็นประโยคเนาะครับติ๊กติ๊กติ๊กแค่นี้มันก็ได้แค่อ่านไว้แต่คุณไม่ได้ทำการบ้านก่อนเพราะมันไม่ผ่านตาคุณลองอ่านมันสักรอบนึงมันอาจจะดีกว่านะมันจะได้รู้ว่าคำตรงนี้ออกเสียงนี้อารมณ์นี้มันควรจะเป็นอารมณ์นี้นะคาดการไว้ก่อนได้อันนี้เป็นการแนะนำเป็นการแนะนำสำหรับใครที่เผื่ออยากจะมาลองฝึกภาคการ์ตูนหรือใดๆก็แล้วแต่ใช่ไหมครับใช่ครับเกือบ30 ปีของพี่จูนในการภาคการ์ตูนผมอาจจะมาวันพีซ20 กว่าปีประมาณ20 กว่าปีครับมี2 คำถามสุดท้ายวันพีซให้อะไรกับพี่บ้างไม่นับเรื่องเงิน ดักซะแล้ว ถ้าไม่นับเงินวันพีซให้อะไรกับพี่จูนบ้างให้ชื่อเสียงที่ชัดเจนเลยนะเขาให้ชื่อเสียงกับพี่แล้วก็ให้ความเป็นตัวตนกับพี่2 อย่างชื่อเสียงคือเราเดินไปตอนไหนตรงไหนตอนนี้มันแบบคนรู้ละโอ้นี่ไงพี่จูนหรือเปล่าบางทีมันก็คุยกันยุบจุ๊บจุ๊บจุ๊บเคยเจอบนรถ2 แถวทีครับแถวบ้านมันจะมีรถ2 แถวก็นั่งรถ2 แถวใกล้ๆบ้านก็เลยไม่ต้องขับรถอะไรเงี้ยครับขึ้นปุ๊บเสร็จนั่งไอเด็กประมาณเด็กมัธยมขึ้นมา 4-5 คนปุ๊บมันพอขึ้นมาปั๊บมันเป็น2 แถวอย่างเงี้ยมันนั่งเงี้ยเหี้ยอะไรวะเอานะกูแม่งโดนเล่นแน่โดนเด็กเล่นแล้ววันนี้แก่แล้วแม่งเด็กมึงจะมาอะไรกูนะจูนใช่ป่ะครับเพื่อนก็สะกิดเฮ้ยเชี่ยเสือมายาดเหี้ยใช่ไหมครับไม่เลยใช่ไอ้นั่นก็ไม่สนใช่ไหมครับว้าน้าโหสูดว่าเอาแล้วแม่งฟุ้งเลยขอถ่ายรูปเลยครับไปถ่ายแม่บนรถ2 แถวนั่นแหละมีเรื่องอยากพรั่งพรูมากมายให้พี่จูนฟังครับบอกว่าครับโอเคได้เลยลูกได้ครับได้ครับอะไรเงี้ยได้เลยลูกนะอันนี้คือชื่อเสียงชัดเจนชื่อเสียงชัดเจนตัวตนล่ะมันยังไงตัวตนเนี่ยมันกลายเป็นมีนามสกุลกลายเป็นอีกคนหนึ่งที่มีนามสกุลเหมือนกับน้าต่อยเซมเบ้เราเป็นน้าจูนลูฟี่ซึ่งก็มีหลายคนที่เรียกอันนี้ละไม่รู้กูไปเป็นน้องแม่มันตอนไหนไม่เรียกนะเอาไม่ได้ไงผู้หลักผู้ใหญ่หรือใครที่เวลาเรารักเราเคารพเราจะไม่เรียกไอ้นี่เราต้องเรียกน้านะเขาเรียกน้าครับน้าเรียกเรียกอะไรรับหลังก็เรียกไอ้นะแต่หมายถึงว่าเราเริ่มมีตัวตนที่ชัดเจนใช่ครับจากการพากย์ใช่วันพีซเรื่องนี้เลย
จะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลยการ์ตูนเรื่องอื่น หรือว่าจะเป็นภาพยนตร์เรื่องอื่น ไม่สู้ไอ้นี่คำถามสุดท้ายครับ แต่ขอเป็น2คำตอบได้สำหรับพี่จูนแล้วเนี่ยครับเอาในเรื่องกับเอาในชีวิตจริงOne Piece คืออะไรOne Piece ในเรื่องน่าจะเป็นอะไรจากการคาดเดาแหมมันน่าจะเป็นกล่องอะไรโง่ๆสักอย่างซึ่งพอไปเจอแล้วเนี่ยเหมือนก็จะมีข้อความอะไรอยู่ในนั้นซึ่งก็ไม่รู้เป็นข้อความอะไรแต่มันเป็นข้อความที่ว่าเหมือนก็จะบอกว่ามึงจะแย่งชิงกันไปแม่งก็ไม่มีประโยชน์หรอกจงกลับไปใช้ชีวิตของตัวเองอย่างมีความสุขซะอะไรประมาณนี้แสดงว่าพี่จูนบอกว่า One Piece แม่งไม่น่าจะเป็นอะไรที่มีค่าอะไรขนาดนั้นไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยไม่น่าจะเป็นอะไรชอบไม่ผมเคยคิดเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้ว One Piece แม่งน่าจะเป็นแค่เรื่องแบบสิ่งที่แม่งมีค่าที่สุดสำหรับ One Piece คือที่มึงเดินทางตามหากันนี่แหละมึงจะได้ระหว่างทางไปหมดแล้วผมเดาแบบนั้นนะผมเดาแบบนั้นนะผมไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้แล้วพอหลังจากนั้นก็มึงก็แยกย้ายเถอะไปใช้ชีวิตที่มึงมีความสุขดีกว่าอันนี้น่าจะเป็น One Piece ในเรื่องแล้วถ้าเกิดสำหรับในชีวิตจริงล่ะครับพี่จูน One Piece คืออะไรครับโอ้โหนุ่งน้อยห่มน้อยไงไม่ใช่ไม่ใช่มีวนมานุ่งน้อยห่มน้อยจนได้ One Piece ในชีวิตจริงพี่ว่าคือครอบครัวครอบครัวสำคัญที่สุดแล้วแม่งน่าจะเป็น One Piece ที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนนะคนใดไม่มีครอบครัวมึงก็ไม่มี One Piece หรอกนี่แหละคือ One Piece ที่มีค่าที่สุดสำหรับทุกคนชอบจริงชอบขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณมากพี่จูนยินดีเสมอครับสุดท้ายจริงๆนะแต่นี้ไม่ใช่คำถามละทีมงานบอกว่าอยากให้พี่จูนพูดประโยคไอคอนิกปิดรายการหน่อยว่าฉันอะไรเนี่ยฉันต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยครับก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าประโยคนี้มันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นสโลแกนประจำตัวของลูฟี่ครับไปพร้อมๆกันนะครับฉันต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยโอ้ยขอบคุณครับพี่จูนขอบคุณมากครับขอบคุณครับ